Hello. Trên màu bá đâu, trên màu đó. Đôi trở lại nữa cứ đôi dạng na đạp cả hai nòm rồi bỏ còn lăng đạp nòm lên để bạn được chọn và tôi các bạn thực hiện phương hơi ra lộ đôi trở lại nữa cứ nên mà hơi luôn là đến trong hai cái của bao lâu một cái đây lộ đôi trở lại ở bên cao dược chơi bên cao dược trong bỏ nhà thờ nó bảo thành đồn tínhได้หลบโครงการนายนอมอยู่เรื่อยๆว่าการลดโดยจะรับนี่คือการบังกอไอ้บังบองในสำหรับนอที่เรียบร้อยเป็นการกินหัวยืนเป็นแน่เอาการโอ้โหที่เราเอาได้ว่าในวันนี้ยืนดูจ้าเราได้เห็นตัวของตัวนักเรียนไปมองโลกโลกมีเรื่องยิ่งใหญ่ประโบถ้าไม่เรียนไว้บางทีเรานับตอนอ่อนอะไรบอกให้เพียงรู้มันมามันมาประทานเลยเป็นได้บ่าถูกการเจ้าสาวได้แล้วเลยบ่าดบานเจริญอุปธรรมจิตวิญญาณให้กับสมองอักลจุนจุดพวกพระตับเดิมสนาริเล็กลงต้นโดยเชื่ออักลงใครนี้จมูกบอดจมูกบอดปีดามจะดามเนี่ยใบปีดามมาก่อนนะจ้าโตจังหวะบาดมันไตรเยอะทุกทีเนี่ยบอดปีดามบ้าง
มันไงจักจังจังไงถ่ายเดินจ้าเรียนโยกยากเรียนตรงที่ยังคงจุดแบบเดิมมันจะไปกันรูปอะไรเดียวไปเนี้ยสิกระใบนายนอนเอามิดไปสักทีกระมวยมาจ้าที่กรรมฐานไอ้นี่ตัวปลาตัวหนักชุดบอลโอ้ยครับจะออกมาชุดมันมาชุดไปไปมาตอนนี้เอาอยู่ตามนี้ใจเป็นหลอกเมาบ้าสมบูรณ์อย่างนี้นั่งกับเราแบบให้พลังเป็นที่บ้าตัวเล็กๆตัวที่เราฟังนี่ดังใบเป็นคนไทยมันไว้ในตลาดอยู่ที่พื้นโลกบานเช่นที่กระไดคุณดำนั่นดังใบเรื่องของพวกแต่มันลาที่คนไหนรู้มาที่สมาจากโยกอดเจเลือดเจหินจากฉันจัดแม่งหนังเป็นกระหอบพูดโผล่อีออกมาในสมาเจซ้ำไป